ครับที่นี่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติทุ่งสงนะครับอยู่ที่บ้านหนองแรงตำบลนาโพหมู่ที่ 4ตำบลนาโพอำเภอทุ่งสงครับผมนายดาบตำรวจนิรันดร์พิมลทำหน้าที่เป็นผอ.ศูนย์ที่นี่ครับที่นี่สำหรับหลักสูตร4คืน5วันส่วนใหญ่เราจะเน้นเรื่องเกษตรกรไม่มีสวนยางพารามีสวนปาล์มน้ำมันเราก็เน้นว่าทำยังไงให้ผลผลิตนี้ได้ดีขึ้นยกตัวอย่างว่า1เรียนเรื่องการทำผลิตของใช้ประจำวันที่บ้านยกตัวอย่างว่าน้ำยาเด็กประสงค์สบู่ก้อนน้ำยาครีมนวดผมครีมนวดหน้าอะไรก็แล้วแต่อันดับต่อไปก็เราก็สอนเรื่องอาหารดินคำว่าอาหารดินนั้นเราทำอาหารป้อนให้ดินเพราะดินตอนนี้ดินตายหมดแล้วเพราะดินไม่มีชีวิตเราทำยังไงก็ได้ให้ดินมีชีวิตขึ้นมาเพราะนั้นหลักที่นี่คือเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชถ้าเกษตรกรเราจะเน้นเรื่องการปรับปรุงดินการปรับปรุงน้ำสภาวะอากาศนี่เราจะแก้ยังไงเราหลักการปลูกต้นไม้เราต้องรู้ว่าต้นไม้ที่เราปลูกมันใช้แสงระดับไหนสอนเรื่องทิศทางลมรูดินรูฟ้าหลังจากนั้นเราก็สอนเรื่องสมุนไพรคำว่าสมุนไพรนั้นเราใช้สำหรับมาใช้ในภาคการเกษตรและก็มาใช้ในร่างกายคนเราใช้สมุนไพรมาต้มมาตำอะไรก็แล้วแต่วิธีของเราหลังจากนั้นเราก็สอนเรื่องการทำสมาธิหมายถึงว่าเรามีใจจดจ่อในสิ่งที่เราจะปฏิบัติในวินาทีหรือในวันนั้นๆในอาชีพของตนเองเมื่อเขามาฝึกเรื่องศาสตร์ของพระองค์ท่านเนี่ยหรือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่เขาได้ไปจังหวัดที่มาอบรมที่นี่อยู่4 คืน 5 วันอันเดียวก็ได้เกือบหมดในวิถีชีวิตของเขาไปปรับปรุงของเขาที่ว่าเขาเดินทางมาผิดหรือมาถึงว่ายกตัวอย่างว่าเขาเคยบอกว่าถ้าจะปลูกอะไรสักอย่างต้องใช้ปุ๋ยเคมีทางนี้เรามีแปลงตัวอย่างเราสามารถทำให้ดูว่าได้ว่าไม่ต้นไม้ไม่จำเป็นต้องปุ๋ยเคมีเราเลี้ยงดินให้ดีแล้วดินจะเลี้ยงต้นไม้เองนั่นคือหลักของที่นี่ปรากฏว่าเกษตรกรเนี่ยกลับไปถึงปรากฏว่าวิถีชีวิตเขาดีขึ้นก็บอกว่าจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยจากอดีตที่ไปทำตามคำโฆษณาต่างๆวันนั้นก็4 คืน 5 วันเนี่ยถ้าท่านพอจะมีเวลาก็สามารถมาหาความรู้ที่นี่ได้นะครับ